ประวัติโดยย่อคุณครูกุลสจีพันเนตรคุณครูกุลสจีพันเนตรเกิดวันศุกร์ที่14มกราคมพุทธศักราช2498ที่บ้านพักรถไฟตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเป็นธิดาของนายนาคนางประดับวิชยสิทธากรมีพี่น้องทั้งหมด5คนประวัติการศึกษาเข้ารับการศึกษาชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนประจำตำบลโคกกรวดจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายที่โรงเรียนสุรนารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมาระดับปริญญาตรีจบการศึกษาบัณฑิตกศบจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธบางแสนเมื่อปีพุทธศักราช2518จบปริญญาโททางรัฐประศาสนศาสตร์สาขาการจัดการภาครัฐ MPA จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าอำเภอสิคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเมื่อปีพุทธศักราช2542ประวัติการรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช2519ได้รับบรรจุแต่งตั้งเป็นอาจารย์1โรงเรียนปากช่องปีพุทธศักราช2525ย้ายมาปฏิบัติการสอนที่โรงเรียนโคราชพิทยาคมจากนั้นย้ายมารับราชการที่โรงเรียนขามทะเลสอวิทยาได้รับแต่งตั้งเป็นอาจารย์3ระดับ7เมื่อวันที่29ตุลาคมพุทธศักราช2535ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนขามทะเลสอวิทยารวมอายุราชการ39ปีประวัติครอบครัวคู่สมรสคือพันเอกพานุพันเนตรข้าราชการบำนาญมีธิดา3คนดังนี้ 1. นางสาวปรางชนกพันเนตรเภสัชกรหญิงโรงพยาบาลเสริงสางนครราชสีมา 2. นางสาวสสวรรณพันเนตรเภสัชกรหญิงร้านวัดสันห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมาและ 3. นางสาวธิดานาถพันเนตรฝ่ายจัดการอุตสาหกรรมบริษัทแคนนอนนครราชสีมากุลสจีชื่อนี้ช่างงามนักเป็นที่รักของผู้คนจนล้นหลามงามจริตกิริยาวาจางามชื่อ3 คำบ่งว่าน่าเอ็นดูหลายอาชีพรุมล้อมมาพร้อมพักแม้ยศศักดิ์นายทหารที่เลิศหรูก็มอบดวงใจไว้ให้คุณครูอยู่เป็นคู่รักกันจนวันตายพี่คนงามนามว่ากุลสจีท่านเกษียณปีนี้เป็นแม่นมั่นเรื่องอายุอานามอย่าถามกันสิ่งสำคัญนั้นอยู่ที่ผลงานเรื่องความงามความสามารถท่านดูดีท่านสอนวิชาเคมีจนแตกฉานอยู่กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์มาช้านานเป็นอาจารย์ที่ศิษย์รักประจักษ์ใจ